ลสวัสดีค่ะทุกคนก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าเดือนหน้านะคะคัตตี้จะบินตรงไปลอนดอนค่ะไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ5 คนนะคะทุกคนไม่ได้ไปมา3 ปีค่ะก็อยากจะทำ EP นี้ขึ้นมาเพื่อบิวฟิลก่อนไปนิดนึงนะคะซึ่งวันนี้ที่จะพาเพื่อนมาบิวฟิลแล้วก็เล่าเรื่องการทำวีซ่าให้ฟังเพราะว่ามันไม่ปกติรอบนี้มันมีการพาเด็กไปด้วยนะคะก็ร้านแรกที่เขาที่พามาก็คืออีโซล่านะคะบายซินยอร์แชสซี่ค่ะทุกคนทำไมต้องมาร้านนี้นะคะร้านนี้เขาเป็นแฟรนไชส์ตรงจากลอนดอนหนึ่งเดียวในไทยนะคะซึ่งวัตถุดิบอินกรีเดียนต่างๆก็คืออิมพอร์ตจากลอนดอนตรงๆฉะนั้นเนี่ยจะได้รสชาติอาหารอิตาเลียนนะคะ 100% นะคะเหมือนทานอยู่ที่ลอนดอนเลยแล้วก็มุมทำคอนเทนต์เยอะสวยไปหมดแปะให้ดูไปหมุนมาแล้วก็อาหารเนี่ยสั่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำเมนูเด็ดที่ใครมาตามเนี่ยต้องสั่งเพราะชิมให้แล้วไหนๆระหว่างรออาหารนะคะเดี๋ยวจะมาบอกอะไรนิดนึงสำหรับใครที่กำลังจะไปเที่ยวช่วงนี้ค่ะอยากจะแนะนำเนาะช่องทางการจองตั๋วเครื่องบินดีๆค่ะซึ่งทริปลอนดอนรอบนี้นะคะทุกคนคัตตี้จองตั๋วเครื่องบินนะคะผ่าน Traveloka ค่ะเพราะว่าเขามีดีลที่ดีมากมีโปรโมชั่นนะคะแล้วก็มีโค้ดส่วนลดนะคะต่างๆคือตลอดเวค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะลองไปเช็คตั๋วลอนดอนในโทรศัพท์ดูนะคะว่าตอนนี้เขาราคาเท่าไหร่คุยทุกคนคือดีลดีมากแล้ววันนี้นะคะมีส่วนลดมาให้ทุกคนด้วยค่ะใส่โค้ด Fly Europe เพื่อรับส่วนลดสูงสุด 2,000 บาทฟรีๆเฉพาะแอป Traveloka เท่านั้นนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่ทันโค้ดนี้ก็สามารถเข้าไปเก็บโค้ดอื่นได้ส่วนลดสูงสุด 1,200 บาทในแอป Traveloka ค่ะปังมากทุกคนบินอินเตอร์แบบที่ใช่กับ Traveloka ตั๋วดีลดีราคาถูกใจสายการบินที่ชอบพร้อมฟีเจอร์การันตีคืนเงินจองเที่ยวบินอินเตอร์กับ Traveloka เลยก่อนที่มาร้านเนี้ยก็คือไปสแกนนิ้ววีซ่ามาค่ะเดี๋ยวไว้รอติดตามให้จบคลิปนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยแบบจุกๆเพราะตอนนี้หิวรออาหารใกล้มาแล้วTypically dish from Naples. It's served with the tiger prawn, clams, and mussels. It's very good with the white wine alongside. It's very nice. Have you tried avocado Bernardo? Later maybe food set first and picture first ร้านนี้นะคะก็จุดขายเขาอีกอย่างหนึ่งคือเชฟเขาก็หน้าตาดีด้วยนะเห็นไหมเมื่อกี้นี้นึกว่านายแบบแล้วก็ร้านมีความน่ารักมากคือระหว่างนั่งรออาหารอ่ะเบิร์ธเดย์ของคนนั้นคนนี้มันมีความแบบมิงเกิลเขาจะถือมันเป็นแบบเค้กมีพูอะไรแล้วเพลงมันน่ารักคือบอกมาว่าที่จะมาจัดวันเกิดนี่ค่ะสตาร์เตอร์ของเรานะคะอะโวคาโดบานาโดนะคะตัวนี้จะบอกว่าเป็นทีเด็ดของทางร้านเลยผ่าให้ดูซึ่งในนี้นะคะจะมีสแคมปีนะคะแล้วก็มีพอร์สนะคะแล้วก็มี lobster ค่ะทุกคนแล้วก็มีอะโวคาโดนะคะส่วนตัวน้ำซอสนี่นะคะเขาก็จะดูที่ว่าเฮ้ยช่วงนี้ฤดูกาลไหนนะคะวัตถุดิบนะคะที่ประเทศไหนดีนะคะเขาก็จะ select จากที่นั่นค่ะก็คือจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดูค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงสายเฮลตี้ก็ทานได้นะอะโวคาโดเนี่ยไขมันดีนะคะทานแล้วก็ผิวสวยสดชื่นมากแล้วก็นี่ค่ะเบนตินี่สปาร์กิ้งนะคะเอาแค่แบบพอสดชื่นพอนะคะมาต่อนี้พาสต้าคือคัตตี้แบบชอบแบบพาสต้ามากๆทุกคนผัดกับพวกซีฟู้ดเนี่ยจะอินจะชอบมากชอบอาหารแนวเมดิเตอร์นะคะวีคก่อนก็คือพาไปทานหมูกระทะปลาปูหนีพายุฝนวีคนี้ก็คือคัดฟิลมากด้วยความที่ร้านมันเป็นแฟรนไชส์มาจากลอนดอนเนาะมันก็ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกลอนดอนแต่ว่าด้วยบรรยากาศและรสชาติอาหารเนี่ยเหมือนอยู่พอซิตาโน่ทุกคนอร่อยมากคือใครมาแล้วไม่อร่อยค่ะที่บอกว่าวันนั้นอาจจะเหมือนแบบเป็นหวัดลงคอหรือเปล่ามันอร่อยนะได้ต่อมน้ำลมไม่โจ๊กคือรอบก่อนที่มาร้านนี้ยังไม่ได้ทานจานนี้เนาะวันนี้มาลองก็ปังผูกค่ะเมนูนี้
นะคะทุกคนสเต็กเนื้อวากิวเทนเดอร์ลอยค่ะแล้วก็ออนท็อปด้วยฟัวกราข้างบนดูชิ้นใหญ่มากแล้วก็ท็อปอีกทีด้วยทรัฟเฟิลสดๆนะคะคือแบบดูสิความจุยซี่ของเขาน่าทานมากพอดีคำอ้ำมากก็คือถ้าไปทานโอมากาเสะเนี่ยอันนี้ก็คือ1ชิ้น1คำ1พอร์ชั่นแต่อันนี้ก็คือแบบจุกมากอ่ะอันนี้ดีมากใครที่ดูตอนดึกสตอรี่ด้วยจริงๆนะคะไม่ตั้งใจเลยคือด้วยความเนื้อของเขาอ่ะมีความนุ่มข้างในและตรง texture ข้างบนอ่ะมันมีความแบบกรอบนิดๆนะคะรสชาติของเนื้อมันก็จะมีความแบบเฮ้ยหอมๆกลิ่นเนื้อใช่ไหมแต่พอด้านบนมันออนท็อปด้วยฟัวกราทุกคนมันมีความหวานมันก็เลยเหมือนเราทานแบบว่าเนื้อกึ่งขนมอ่ะด้วยความที่ฟัวกราเวลามันปรุงมันจะมีความแบบกึ่งจะเป็นเหมือนแบบคิมบูเล่อะไรอย่างเงี้ยที่ข้างบนมันแบบกรึบๆกิวๆนิดนึงนะคะแล้วก็พอเจอทรัฟเฟิลอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากมันฟูลเซตใน1คำแล้วอ่ะเมนูนี้แนะนำว่าถ้ามากับเพื่อนเกินประมาณ3คนอ่ะให้สั่งเลยนะอร่อยมากจริงๆการันตีทุกการันเตอร์จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะขนมหวานที่ร้านนี้มีอร่อยอีกหลายเมนูมากๆแต่ว่าวันนี้แนะนำอันนี้แต่มันจะมีอันหนึ่งที่มันแบบเป็นขนมปังอ้อมอย่างเงี้ยแล้วเป็นไอติมตรงกลางอันนั้นก็อร่อยมากนะมาแล้วสั่งด้วยนะคะเจ้าตัวนี้คือเขาอ่ะเป็นเหมือนแบบแป้งคริสปี้พับอ่ะทำมา100 ชั้นนะทุกคนมาเรียงกันนะคะแล้วก็มีแทรกด้วยครีมนะคะแล้วก็มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ข้างบนนะคะเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะอุ้ยดูดิครีมมันทะลักเสียงคือกรอบกรุบมากชิมคำโตๆเลยอร่อยมากคือตัวเนี้ยไม่หวานเกินไปทุกคนแล้วคือแบบแป้งพับแบบบางกรอบทุกชั้นเลยแล้วเวลากัดเราจะรู้เลยว่ามันเป็นหลายเลเยอร์ของแป้งพับมากๆนะคะมีความหวานนิดๆลงตัวมากๆแล้วคือความกรอบอะไปผสมคอมไบกับความครีมมี่ที่ไม่หวานเลี่ยนอะรสชาติท็อปสุดท้ายคือความเปรี้ยวของผลไม้อะให้7แล้วกันค่ะแต่ที่ไปทานก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันร้านหน้าค่ะมาทานประมาณนี้แล้วเดี๋ยวร้านหน้าจะพาไปทานสตรีทฟู้ดบ้างค่ะว่าเป็นยังไงมาถึงร้านที่2นะคะ Quickie Burger ค่ะทุกคนร้านนี้นะคะก็เป็นเบอร์เกอร์นะคะสไตล์อเมริกันแท้ๆนะคะก็คือระหว่างที่ช่วงที่แบบเรียนที่ลอนดอนอ่ะทุกคนร้านเบอร์เกอร์มันเยอะมากๆเวลาแบบบางร้านเขาจะตกแต่งสไตล์แบบประมาณอย่างนี้เลยนะคะที่ก็ชอบไปทำคอนเทนต์ในช่วงนั้นพอเห็นร้านนี้เปิดที่เวลาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันล้ำลึกถึงครั้งอดีตนะคะถ้าใครอยากได้แบบไวน์แบบต่างประเทศเนี่ยก็คือแนะนำร้านนี้เลยค่ะทุกคนจุดเด่นนะคะของเขาเนี่ยนะคะเนื้อเนี่ยค่ะเป็นเนื้อที่แบบมี USDA นะคะแล้วก็นำเข้าจากอเมริกาหมดเลยค่ะทุกคนซึ่งเป็นพรีเมียมอินกรีเดียนทั้งนั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานนะคะก็จะเฮลตี้กว่าเบอร์เกอร์ปกตินิดนึงนะคะแล้วก็พาน้องหมามาด้วยได้นะค่ะเพราะว่าเขาก็จะมีขายพวกด็อกสแน็คด้วยค่ะแล้วก็เปิด24 ชั่วโมงใครหาที่แฮงเอาท์กับเพื่อนๆนะคะก็มาร้านนี้ได้ค่ะมามิงเกิลกันนะคะสั่งอะไรดีเอาอันนี้แอบเห็นแบบโฮมเมดเชคนะคะมันสีน่ารักมากอยากได้แล้วแบบคำว่าโฮมเมดเวลาเราฟังเรารู้สึกว่าแบบมันเฮลตี้อะทุกคนเอาโฮมเมดเชค1 แก้วนะคะนี่นะคะก็คืออาหารที่คัตตี้สั่งชดานสวีทโปเตโต้นะคะเป็นแบบหวานๆมาทำเป็นแบบฟรายทุกคนส่วนอันนี้นะคะทุกคนแมคแอนด์ชีสทรัฟเฟิลค่ะใครที่เป็นสายครีมมี่นะคะคาร์บนะคะต้องสั่งน้องเลยส่วนนี้นะคะออร์แกนิกชิคเก้นฟรายค่ะไหนๆจะทานแบบเฮ้ยไก่ทอดขนาดนี้สักทีนะคะเอาออร์แกนิกหน่อยละกันให้ไม่รู้สึกกิลตี้มากค่ะส่วนตัวนี้นะคะพระเอกของเรา Quickie Burger นะคะเป็นฟัวกราข้างในค่ะทุกคนสุดปังส่วนนี้นะคะก็เป็นเหมือนโฮมเมดเชคนะคะสตรอเบอรี่อร่อยมากสีหน้าตาอย่างมันไม่ได้หวานอย่างนั้นมันแบบเปรี้ยวๆฟรุตตี้มากๆเลยค่ะเนี่ยคือแบบอยากรู้ว่าเนี้ยมันดูน่าสนใจเนาะเพราะว่ามันคือมันหวานมาทำเป็นฟรายทุกคนมันจะเป็นยังไงนะ
มแปลกมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบปกติเฟรนช์ฟรายมันจะแบบว่ามีความแบบออกไปทางแบบของคาวอ่ะรู้แล้วว่าเหมือนอะไรมันในกล้วยแขกอ่ะทุกคนมันเขาเรียกมันแขกเหรอคือกล้วยแขกมันทอดที่มันอยู่กับกล้วยแขกอ่ะคือรสแบบนั้นเลยค่ะความพิเศษกว่าของเขาก็คือการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ไงล่ะคะมันก็จะเข้าแบบพอดีคำชิมอันนี้บ้างอันนี้นะคะมันเจ้มจนมากทุกคนดูมันเจ้มจนอ่ะกลิ่นทรัฟเฟิลมันแบบหอมมากใช่ไหมคะทีมงานคือตักขึ้นมาแล้วกลิ่นทรัฟเฟิลคือฟุ้งเลยอ่ะฟุ้งแคลนะอันเนี้ยคือแบบใช่มันขึ้นจมูกคือแบบมันดีมากนะคะส่วนไก่ออร์แกนิกไหนชิมซิ เสียงมันคือที่สุด ASMR ต้องเข้ากรอบมากนะคะคือแบบเขาทอดยังไงให้กรอบขนาดเนี้ยคือถ้าสั่งแบบ Delivery ไปส่งบ้านอ่ะมันน่าจะยังคงความกรอบเนาะ น่าจะ ไหนมาดูเจ้าเบอร์เกอร์โอ้โหทะลักออกมาขนาดนี้คน เนื้อเกินแป้ง ใครบอกว่าแบบร้านไหนแป้งเยอะอะไรอันนี้ก็คือเนื้อคือพอชั่นของแป้งเนื้อมันมีความกรอบมากโหไม่เหมือนเบอร์เกอร์ที่ไหนเลยอ่ะดี ไม่อ้วนหรอกใครเป็นสายพรีเมียมแต่ยังอยากเฮ้ยเบอร์เกอร์สักนิดแนะนำมาร้านนี้เลยปังมากปังไม่ไหวทริปอังกฤษนี้นะคะความพิเศษคือว่าไม่ได้บินไปอังกฤษมา3 ปีแล้วนะคะทุกคนแล้วครั้งนี้ก็คือเป็นการไปที่ไม่เหมือนเดิมอีกตลอดชีวิตตั้งแต่การมีลูกนะคะคัตตี้หมดโอกาสเที่ยว2 คนตลอดกาลนะคะมันจะเป็นการไปแบบหอบขบวนนะคะการมีลูกบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการออกทริปที่มีลูกมันก็แค่บวก1แต่ไม่ใช่นะคะมันต้องบวกอีกถ้าเราเป็นคุณแม่คุณพ่อที่ต้องทำงานไปด้วยก็ต้องมีคนที่มา keep an eyes on ลูกเราอะค่ะทุกคนก็ใครที่ยังไม่มีลูกนะคะเรากำลังจะเตรียมตัวมีลูกหรือคิดว่าจะมีดีไหมนะคะก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ตัดสินใจให้ดีการมีลูกต้องพร้อมมากจริงๆค่ะ5 คนนะคะก็จะมีทริปนี้นะคะคัตตี้นะคะพี่ไดรฟ์นะคะน้องลีโอนะคะคุณบูผู้ช่วยนะคะแล้วก็คุณตาหรือคุณพ่อของคัตตี้ค่ะแต่ละคนนะคะก็จะรับคนละบทบาทนะคะจะได้ช่วยกันแบ่งเบาภาระในทริปค่ะมันหมดแล้วการเที่ยวแบบเฮ้ยไปแล้วก็นอนตากอาบแดดไม่มีนะคะไม่มีอีกต่อไปแล้วเตรียมตัวนะคะเรื่องการขอวีซ่านะคะคัตตี้เนี่ยใช้เอเจนซี่มาตลอดแต่ก็วันนี้ตอนไปสแกนดิวเนี่ยรู้ว่าจะมาถ่าย YouTube ก็เลยไปถามเอเจนซี่ให้นะคะว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างอะไรยังไงนะตอนนี้เขาบอกว่าการทำวีซ่าไปอังกฤษนะตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะช้ากว่าปกติเพราะว่าเขาเหมือนมีการเปลี่ยนระบบบ่อยๆขนาดเราอะเตรียมตัวล่วงหน้าประมาณเดือน2 เดือนเนาะแล้วเราต้องใช้ระบบด่วนมันมีแบบธรรมดากับแบบด่วนกลางก็คือ 7-14 วันนะคะแล้วก็ด่วนพิเศษก็คือ48 ชั่วโมงนะคะซึ่งราคานะคะก็จะแพงขึ้นตามความด่วนค่ะแต่วันนี้เขาดันโทรมาเมื่อวานว่าเฮ้ยมันมีคิวพอดีก็เลยได้มาด่วน 7-14 วันนะคะแล้วราคาเนี่ยก็จะdepend on ระยะเวลาที่เราขอนะคะอย่างในทริปเนี่ยคัตตี้พี่ไดรฟ์น้องลีโอเนี่ยขอแบบ10 ปีนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะคะก็ประมาณตก40,000 ปลายๆนะคะแล้วพอมาเจอค่าด่วนอีก10,000 กว่าบาทนะคะก็ตกเกือบคนละ 60,000 บาท3 คนนะคะทุกคนวีซ่าแพงมากเลยอ่ะจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินสักประเทศอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างของคุณพ่อคัตตี้แล้วก็ของผู้ช่วยคุณรูนะคะก็ขอเป็นแบบ2 ปีนะคะก็ตกประมาณ 30,000 กว่าๆนะคะฉะนั้นค่าวีซ่าของทริปนี้นะคะ5 คนก็ 250,000 บาทและยังมีค่าแอดออนอื่นๆอีกนะคะคือเวลาเราขอวีซ่าเนี่ยเอกสารทุกอย่างนะคะมันต้องมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษทุกเอกสารนะคะก็จะมีค่าแปลเนี่ยประมาณ300 บาทต่อแผ่นนะคะที่ทางเอเจนซี่เขาจะแอดออนขึ้นมาค่ะส่วนเรื่องความง่ายความยากในการขอเนี่ยไม่ยากเลยนะคะความง่ายยากอาจจะอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าในการเตรียมเอกสารครบไหมหรืออะไรใดๆไหมค่ะอย่างของคัตตี้นะคะก็จะเป็นการdeclare นะคะว่าเราเนี่ยมี financial status สามารถ support ทริปนี้ของตัวเองได้ไหมมีเงินในการจะไปใช้จ่ายในการเที่ยวของเราเองได้ไหมหน้าที่การงานอะไรอยู่ที่นี่ที่เราจะต้องกลับมานะเราแบบไม่ได้ไปแล้วไปรับอย่างน้องลีโอเป็นลูกของเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องยื่นเอกสารของน้องเนี่ยก็จะเป็นพวกเรื่อง consent ที่แสดงว่าเขาเนี่ยมี relationship เป็นลูกของเราเช่นพวกใบสูติบัตรทะเบียนบ้านนะคะก็ต้องแปลเป็นจ้างแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ใบสปอนเซอร์นะคะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นสปอนเซอร์น้องในทริปนี้สำหรับค่าใช้จ่ายค่ะถ้าใช้เอเจนซี่นะคะเขาก็จะเป็นคนแจ้งเราเองแหละว่าให้ทำสเต็ปยังไงก็เริ่มจากกรอกฟอร์มก่อนแล้วค่อยเริ่มดำเนินการส่งเอกสารต่างๆค่ะ มีอะไรอยากจะพูดถึงบางลูกไหม
โอ้โห ทีมงานก็คือ ลมหายใจ เผือกลึกเหมือนกันนะเขาขุดไปรูปนี้อ่ะ Amazing มากปี 2014 ก็คือรูปนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปลอนดอนนะคะ นั่นใส่ชุด Bit of Fabric นะคะ ก็คือยังคงคอนเซปต์ขายของทุกที่คือแคตตี้เองอยู่ดีค่ะ อันนี้ก็คือนั่นแหละไปPortobello Market ที่ลอนดอนที่มันเป็นเหมือนแบบมาร์เก็ตที่เขาจะขายพวกของวินเทจขนมนู่นนี่นั่นนะคะ มันจะอยู่แถวNotting Hill อันนี้ก็ไปครั้งแรก อันนี้น่าจะเป็นแบบปี 2016 น่าจะเป็นรอบ 2 รอบ 3 แหละ ก็คือไปเที่ยวกับพี่ไดร์นะคะ เฮ้ย อันนี้เป็นช่วงที่กำลังจะไปเรียนค่ะ เหมือนว่าไปดูไป planning นะคะตอนนี้ อุ๊ย อันนี้ตำนานมากตอนที่เรียนอยู่ลอนดอนตอนนั้นคือหลายๆ คนบอกว่าชอบดูพี่แคทตี้ไลฟ์สดอยู่นั่นซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมไลฟ์ครั้งแรกของโลกที่ Facebook ได้ก่อตั้งขึ้นมานะคะ เราก็ไม่พลาดค่ะ เราก็ไลฟ์แบบทำอาหารในคอนโดทำสลัดทำนั่นทำนี่แล้วเนี่ยไปอัฟเตอร์นูนทีก็เลยไลฟ์สักหน่อย อันนี้นะคะพี่ไดฟ์เนี่ยก็คือบินมาหาบ่อยมากๆนะคะแทบจะทุกเดือนจนเพื่อนแซวว่าอยากจะออกกรีนการ์ดให้เขาจังให้เขาไปเป็นแบบประชาชนชาว UK อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเขาไม่ไปทุกเดือนเขาก็ส่งดอกไม้ทุกวัน เบลบอยมากดแล้วก็มีดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ย มาก ก็คือหลังจากนั้นก็คือไปเที่ยวบ่อยๆ อันนี้ก็คือแบบไปเที่ยวแล้วเรียนจบยุคหน้ามาใดๆนะคะ คือจริงๆอะสิ่งที่ชอบแบบในลอนดอนอะคือด้วยความที่พอเราเรียนที่นั่นอะมันเหมือนเราไปแบบที่อีกที่หนึ่งที่แบบเหมือนไปประเทศไทยอะแต่เป็นอีกที่หนึ่งเหมือนเราไปใช้ชีวิตเหมือนที่เราอยู่ไทยอะทุกคนแบบว่าเหมือนเป็นแบบ home away from home อีกที่หนึ่งเลยเหมือนกัน ถ้าอยากเห็นบล็อกอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์กันค่ะ ก็จะเป็น Travel with Catherine แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตแคทตี้เหมือนกัน เพราะว่ามีลีโอบวก1บวก2บวก3ก็คงลองแบบเช่ารถกระบะ4 ล้อตอนที่อยู่นะไปพร้อมรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยโอเค วันนี้ก็คือเมาส์ไปเยอะมากนะคะ ใครอยากจะเมาส์ชวนเมาส์อะไรท็อปปิกไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ติดตามทริปลอนดอนอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ แต่สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ บินอินเตอร์แบบที่ใช่กับ Traveloka ค่ะบ๊ายบายบินกันนะ